กันก่อนครับโดนหนีบอีกโดนอีกนิ้วเดิมเลยนิ้วเดิมเลยครับโอ้ยเก็บจะเป่งเลยมาแล้วเก็บไปแล้วครับหนีบได้ครับนี่ครับ